ตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน 30 วันเดอปารีอ้าวตื่นแล้วมีมตีนหาข้าวมีไม่เสร็จเลยอะไม่เป็นไรหรอกมีมยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยไม่ได้นะมีไม่สบายอยู่อะร่างกายต้องการการพักฟื้นนะนี่ตินทำแกงจืดให้มีมกินอร่อยมากเลยนะคิดถึงกับข้าวฝีมือตินเปล่าทำไมเอาปืนมาวางไว้บนตู้เย็นน่ะตินออกมาเช็ดอะโทษทีตินเก็บให้กลัวงั้นเดี๋ยวตินเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อฉุกเฉินจะได้หยิบใช้ได้ง่ายเปล่าไม่ได้กลัวอะไรหรอกก็แค่เห็นวางไว้จ่งแจ้งเฉยนี่มีมทำให้ตินต้องใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงหรือเปล่ามีมทำให้ตินไม่ปลอดภัยใช่ไหมไม่ใช่นะมีมตินมีหน้าที่ต้องปกป้องมีมอยู่แล้วอะทั้งในฐานะตำรวจแล้วก็ในฐานะคนที่รักมีมไงแต่ตินก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะมีมไงมีมรู้นะว่าตินถูกพักงานเพราะมีมอะมีมได้ยินที่ตินคุยกับหมวดไฟหมดแล้วเห็นไหมเวลามีมไปอยู่ใกล้ใครนะเขาก็ต้องเดือดร้อนทำไมตินไม่ปล่อยให้มีมเป็นบุคคลสาบสูญไปเลยอ่ะมีมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวตินก็ได้กลับไปทำงานแล้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยอ่ะเรื่องที่สำคัญก็คือเราต้องจับตัวคนที่ทำร้ายมีมแล้วก็ลูกมีมลงโทษนะแต่ตอนนี้ตินก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไงถ้าถูกจับได้อ่ะเสี่ยงถูกไล่ออกนะมีไม่ต้องห่วงตินมีไอ้ไฟคอยช่วยอยู่แล้วที่สำคัญเลยอ่ะคือมีมต้องดูแลตัวเองนะจบจากเรื่องนี้ไปอ่ะมีมจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่มีมอยากใช้ไงรอแป๊บหนึ่งนะตินทำใกล้เสร็จแล้วขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากๆเลยนะคะจริงๆแล้วกีวีเนี่ยไม่ได้อยากรบกวนทุกคนเลยเพราะว่ากีวีไม่ใช่คนดังกีวีเป็นแค่นักธุรกิจนะคะไม่ใช่ดาราหรือว่าเซเลบที่ไหนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องมันเกี่ยวกับคุณพิษด้วยแล้วอีกอย่างคุณพิษก็มีหน้ามีตาในวงสังคมแล้วก็กำลังจะมีบทบาททางการเมืองอีกด้วยกีวีก็เลยคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องบอกให้คนทั่วไปรู้กันด้วยอะค่ะงั้นกีวีว่าเดี๋ยวให้คุณพิษพูดต่อดีกว่าค่ะครับก็หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าผมกับกีวีเนี่ยคบกันมาก็หลายเดือนแล้วนะครับแล้วเราก็เข้ากันได้ค่อนข้างดีคือเรามีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันนะครับซึ่งผมเป็นคนชอบผู้หญิงเก่งแล้วผมก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมเขาในฐานะที่เขาเก่งทั้งเรื่องงานแล้วก็การใช้ชีวิตด้วยครับแล้ววันนี้นะครับที่ผมอยากจะประกาศให้ทุกคนทราบเนี่ยคือพวกเรากำลังจะแต่งงานกันครับเร็วมากเลยนะคะเพิ่งจะคบกันไม่กี่เดือนทำไมตัดสินใจแต่งงานกันแล้วล่ะคะก่อนหน้านี้เพิ่งจะมั่นกับคุณอีฟดีไซเนอร์ไปไม่ใช่เหรอคะอย่าเพิ่งพูดถึงคนอื่นเลยค่ะอีกอย่าง
ระยะเวลาไม่ใช่ตัวตัดสินนะคะ ถ้าเราคุยกันแล้วคลิกคิดว่าคนนี้ใช่เนี่ยก็ตัดสินใจเลยสิคะจะรอทำไมถ้าเรามั่นใจใช่ไหมคะ แล้วแน่ใจแล้วเหรอครับ ว่ารู้จักกันดีแล้ว ก็คิดว่ารู้จักกันและกันดีแล้วนะคะ จะคบกันเนี่ยก็ต้องเปิดเผยตัวจริงแต่วันแรกที่คบกีวีไม่อยากมาเซอร์ไพรส์ทีหลังนะคะอีกอย่างกีวีเป็นคนไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์แล้วค่ะเพราะว่ากีวีเนี่ยไม่ค่อยมีชั้นเชิญแต่ก็ไม่รู้พิษเขาเหมือนกันนะคะคนนี้เขารักเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะ ยินดีครับ นั่งชิดๆกันได้เลยนะคะ สวยค่ะสวยมากสวยมากค่ะชิดกันได้อีกนะคะน่ารักมากค่ะยิ้มให้กล้องนิดหน่อยนะคะยิ้มน่ารักมากเลยค่ะขอยิ้มให้กล้องนี้หน่อยนะคะ ครับ สวยมากค่ะ สวยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอาไปเก็บในห้องแชร์ มีอะไรหรือเปล่าคะ อยากสัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะแต่ถ้าอยากได้สกู๊ปพิเศษเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อย เพราะเมื่อกี้เพิ่งคุยมา มีหลายเจ้าเขาจองตัวไปแล้ว เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร รู้สิ ถึงได้เชิญมางานนี้ไง ใช้วิธีแบบนี้ขู่ให้เขาแต่งงานด้วยเนี่ย มันไม่น่าภูมิใจหรอก แต่ฉันก็ภูมิใจนะ และคิดว่าตัวเองก็เก่งพอตัวด้วย เขาถึงได้ยอม วิธีสกปรกแบบเนี้ยพิษเขาไม่มีวันรักลงหรอก นี่คุณคิดว่าที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ยเพราะต้องการให้เขามารักฉันหรอ ตลกละ อย่าคิดว่าคนอื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณสิคุณแมท ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับฉัน ฉันแค่ต้องการแต่งงานเอาภาพแค่นั้นแหละ พอใจไหม แล้วเธอไม่แคร์เรื่องฉันกับพิษเหรอ แล้วไงอ่ะฉันไม่สนหรอกนะ เขาจะเอาทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วมันยังไง มันไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาของเธอ แต่มันเป็นปัญหาของนักข่าวนะ แล้วคนก็จะเอาเธอไปเมาส์คิดว่าทนได้เหรอ ทำไม คุณจะแฉพิษเขาเหรอ ถ้าคุณจะทำอ่ะ คุณทำไปต้องนานแล้ว แต่ที่คุณไม่ทำเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณรักพิษมากไง รักจนโง่ รักจนยอมทุกอย่างแต่คุณก็รู้นี่ ถ้าคุณแฉพิษเนี่ยพิษเขาก็จะเกลียดคุณแน่นอน และเขาก็จะไม่มีวันมาคุยกับคนแบบคุณอีก แล้วคนอย่างคุณเนี่ยก็คงจะทนไม่ได้ที่จะต้องเสียคนที่รักที่สุดในชีวิตไป สุดท้ายเนี่ยก็ต้องยอมกลายเป็นคนที่เขาแอบมาหาตอนเหงาๆแบบสมัยที่เขาคบกับอีฟไงเฮ้ยแต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีก เธอคิดว่าเธอจะหยุดพิษได้ เธอคิดว่าตัวเองมีอะไรดีเหรอฮะ ฉันกับพิษมีเรื่องราวดีๆกันมาเยอะแยะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ฉันมีเนี่ยมีค่ากว่าอดีตของคุณเยอะ และฉันจะทำทุกอย่างให้ฉันมั่นใจ ว่าพิษเขาจะไม่มีวันกลับไปหาคุณอีกแบบถาวร
ย็นใจเย็น into something Mau cái này. beautiful, like the beauty that we've seen. I'm asking your lover, why do you have to be so mean? And as we go, let's get close, don't fool me. You're the only one who sees right through me. And when I call you on my knees, I'm asking your lover, we can do better than this. I know I can do better if we could only find a way. Tell me, darling, do you ever? นางกิวี่เนี่ยมันร้ายกว่าที่คิดอีกนะ ไม่ง่ายเหมือนอีฟเลย คนอย่างอีกีวี่อะนะ มันทำได้ทุกอย่างเลยเพื่อสิ่งที่มันต้องการน่ะอย่าเอามันไปเทียบกับอีฟเลย คนละชั้นกันอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างนะ ที่คุณเอาชนะอีฟเขาได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณใช้วิธีสกปรก อีฟเขาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอก แหม โปรเทคกันจังเลยนะ whatever ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพิทยังต้องแต่งงานกับกิวี่นี่ด้วย ปัญหาเรื่องใยมิเลียมก็หมดไปแล้ว มันก็ไม่ต้องช่วยอะไรเรื่องพ่อแล้วนี่ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ มีมกับคุณพิษแล้วก็พ่อเขาไปเกี่ยวข้องอะไรกันด้วยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลย อย่าใส่ใจเลย ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ผมกลับก่อนนะ ขอบคุณที่ฟังผมทำ เดี๋ยวก่อนแมทผมรู้นะว่าคุณไม่ได้เมาอ่ะ มีอะไรเล่าให้ผมฟังดีกว่านะ ถ้าคุณรักคุณพิษ ถ้าคุณอยากได้เขากลับคืนมา เราต้องช่วยกันโค่นกีวีให้ได้นะเว้ย มีอะไรเล่ามาเถอะ มิเลียมเคยไขตัวให้พ่อพิษ แล้วมันก็ถ่ายคลิปแบ็กเมย์เรียกเอาเงินหลายล้าน แต่ตอนนี้บ้านพิษมีปัญหาเรื่องการเงิน พิษก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากกีวีแล้วกีวีก็ให้พิษแต่งงานกับมันเป็นการตอบแทน นี่คุณรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกผมอะฮะ เพราะผมจะปกป้องพิษไง ผมไม่อยากให้ใครคิดว่าพิษมีส่วนร่วมของเรื่องมิเลียมด้วย แล้วคุณพิษเขาได้ทำหรือเปล่า พิษไม่ได้ทำ ผมอยู่กับพิษคืนนั้น ผมสามารถยืนยันได้ว่าพิษไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วนี่ผมจะเชื่อคุณได้ไหมเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องพูดปกป้องคนที่คุณรักอยู่แล้วอะ พิษไม่มีวันทำแบบนั้น มันต้องเป็นคนโหดเหี้ยมเท่านั้นแหละถึงสามารถทำแบบนั้นได้อะแล้วคนแบบนั้นน่ะมันก็คือกีวี่ไง แล้วกีวี่มันจะทำร้ายมีมทำไมอะมันเอาเงินให้คุณพิษไปจ่ายก็น่าจะจบแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เหลือคุณก็ไปคิดเอาเองดิ แต่ผมขอคุณอย่างเดียวนะ อย่าให้พิษต้องเดือดร้อนกับเรื่องนี้ด้วย ถือว่าผมขอนะ เรามีหลักฐานมาจากการไฮโซทีมนั่นแหละใช่ไหม เราคงมาจับเขาไม่ได้แล้วว่ะ อะไรของมึงวะ ก็มันมีคนทำอะรอยนิ้วมือก็ต้องเป็นของมันดิ แต่ผลออกมามันไม่ได้เป็นแบบนั้นไง